ยาพระประหยัดกำลังตกหนักออกตรวจไล่ช้างฆ่าศึกพาสมเด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรสเข้าไปยืนข้ามกลางวงล้อมของฆ่าศึกทั้งคนเดินเท้าและพระอามาต่างเข้าฟันแทงตะลุมบอลกันและประชิดดูเสียงสาตราวุธกระทบดังก้องทั้งทุ่งสมรภูมิรบฝุ่นตลบอบอวลปกคลุมไปทั้งทุ่งหนองสาราเมื่อฝุ่นจางลงสมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรสจึงรู้พระองค์ว่า